เคครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงคลองปากเมงแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรือลงกันที่นี่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะเติมพลังก่อนนะครับวันนี้เราก็จะมีไข่ตุ๋นนะครับเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะไปหมายซากเรือหลังเกาะไงอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอเติมพลังก่อนนะครับก่อนที่จะออกเรือนะก็จะมีไข่ตุ๋นนะแล้วก็จะมีไข่ลวกนี่ด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวขอเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราได้ออกเรือกันครับผมใช้ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยครับการเดินออกทะเลต้องกินง่ายๆนะครับโอเคครับขอกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาเรือลงแล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวแล้วก็ไปกันครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weekend Fishing ช่องตกปลาวันหยุดของเรานะครับวันนี้ผมก็จะมีโอกาสออกไปตกปลาที่ทะเลตังอีกแล้วนะครับวันนี้ผมกะว่าจะไปที่แถวหมายซากเรือหลังเกาะไงนะครับตอนนี้ได้เอาเรือมาลงที่คลองปากเมงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะแต่งตัวแล้วเราก็ออกไปลุ้นด้วยกันนะครับวันนี้ฟ้าดูมีเมฆนะครับแต่หวังว่าวันนี้จะไม่มีฝนไม่มีลมนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปตกปลากันเราไปร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมไปกันเลยครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงหมายซากเรือจมหลังเกาะไงแล้วนะครับนนฮะเกาะไงอยู่ข้างหลังผมนะไกลๆนะครับวันนี้เดินทางมาไกลนิดนึงนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าวันนี้อากาศดีแจ่มใสต้องขอบคุณทะเลมากๆครับวันนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะนี่ฮะเป็นเชื้อปลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยจากซาวเดอร์ของเราโอเคเดี๋ยวผมจะลองหย่อนเบ็ดดูนะครับว่ามีปลาที่จะให้เรานำกลับไปทำซาชิมิให้เด็กๆแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเราได้อร่อยกันไหมฮะโอเคครับผมมาลุ้นด้วยกันมาลุ้นสนุกด้วยกันครับผมไปกันครับเดี๋ยวผมเตรียมเบ็ดกันครับผม
เราก็พักทานข้าวกันครับผมย้ายจากหมายซากเรือจมนะครับหลังเกาะไหงเข้ามาที่ข้างเกาะไหงนะครับว่าอากาศร้อนนะครับแล้วก็ปลาเริ่มห่างแล้วนะครับผมก็จะขยับเข้ามาเพื่อที่จะอยู่ใกล้หมายที่สำหรับใกล้กับบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นเวลา 11:40 นาทีนะครับก็เดี๋ยวทานข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวผมกะว่าจะขยับไปอีกก็คือหมายตรงข้างเกาะมุกนะฮะใกล้ฝั่งเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าจะตกเป็นหมายสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาทานข้าวกันวันนี้ผมเอาข้าวปั้นมานะครับเดี๋ยวทานข้าวแล้วก็ย้ายที่กันโอเคครับผมทานข้าวกันครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการตกปลาหมายเรือจมนะครับหมายเรือจมหลังเกาะไหงแล้วก็ผมย้ายเข้ามาตรงข้างเกาะไหงด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าผลงานใช้ได้นะครับปลาสวยๆครับเป็นปลาทรายแดงครับปลาทรายแดงเนื้อดีนะครับเนื้อดีเดี๋ยวเราทำซาชิมิแล้วก็จะมีปลาหางแข็งด้วยนะครับปลาหางแข็งไซส์ใหญ่แล้วก็มีตามะตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับทริปนี้โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูผลงานของการตกปลาของเราวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Weekend Fishing ช่องตกปลาวันหยุดของเราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับนี่ก็จะเป็นผลงานของเราวันนี้นะครับก็มีไซส์สวยๆอยู่ 2-3 ตัวนะครับก็ถือว่าใช้ได้วันนี้เดี๋ยวเราให้ทำซาชิมิให้เด็กๆกินกันครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ